เรื่องมันเล็กแบบนี้ก็ได้บ้างเลยนี่ไม่ใช่ไม่ตกโดนครับออกเลยมันต้องเปลี่ยนสีบ้างนะนี่เหลือไม่ค่อยโดนตรงนี้อัดรากเดี๋ยวดับเครื่องได้เลยมาแล้วไอ้สากไม่เยอะนี่ละแล้วก็นึกว่ายุงนี้เลยร้านยับยุงนี้เนาะแต่มุ้งนี่ได้ก่อนเรียบร้อยครับสวยงามเงี้ยลึกกว่าดีเลยสีส้มนะครับประมาณเดี๋ยวผมเก็บมาเป็นบังมันกินตรงนั้นนี่เองโดนอ่ะมาแล้วลงกินสินี่เวียนอยู่ตั้งหน้าได้โล่ได้ก่อนเผื่อเลยสิเลยบางไงเยอะนะสัก10 ตัวได้14มันเรือพวกนี้ไม่มีแต่ตัวหรอกใช่ตรงนั้นบึบเลยกรองเดี๋ยวมันลุกตรงนี้แต่ตรงปากเก้งมันพอดีใช่ไหมยักษ์ไม่บังโอ้ลูกปลาครับเกี่ยวลูกปลาโอ้เย่ลูกยางแล้วก่อนเอาเร็วติดเร็วเอาบังเอาแต่เอาไอ้บังก็มันนะอยู่แล้วเอาทำกันเอาเองได้ติดแล้วเล่ครับพี่บางคนดูพี่เพียบ้างเลยอัดอีกแล้วครับโอ้อะไรตีกำก้า
ยังเดี๋ยวของผมมันโอ้มาอีกแล้วสากเน้นครับสากเน้นสากเหลืองครับสากเหลืองก็ก้มบังเนี่ยติดตัวเต้นตีใช้ได้นะครับได้เก่งเนี่ยโอ้ยจับเดี๋ยวไอ้เดินไปยินจับมาตะกี้จริงจังต่อยอีเล่นน้ำเองเลยฉากครับฉากนั่นไม่ดูอะไรมาเลยมันเพี้ยอันนึงไอ้ฮะตำเรือเบ็ดจิ๊กไปไหนพวกนี้เบ็ดจิ๊กไปไหนพวกนี้ไม่เรือสวากันละอันนึงก็บังแล้วน้ำยังไงยังเลื้อยเองว่ะเอาปั่นวัวเลยอีกโรงไม่ก็บดไรปั่นวัวเต็มเด็กลองนะแสดงว่ามันอยู่กองนี้เส้นไรอาจจะไม่ถึงหลบดิอาจจะไม่ถึงหลบโดดก็ได้
ที่ไหมเป็นซากก็ได้เล่นช่างนี้เราเล่นช่างรุดอ้าวเป็นไรวะไอ้ทิ้งเลยไม่พอเล่นตกปลาพึ่งปลามันจำใจจำด้วยกันแน่นอนอ๋อล่าอย่าลบมันจ้องนี่จริงไม่ได้ครับกูดาวได้ไหมของที่มานี่กันแล้วหมาเราทุกคนไปเลยที่จับมาจับแอคชั่นครับการแอคชั่นช่วยเลยครับปั๊มนะเอามาขึ้นหน่อยโหมันลงลบเลยดูเลยไอ้แก๊สนี่ตาไม่ไงจับนี่เอาอะไรเอาบุญญาเลยนะอย่างเดียวมันเวียนบนคมเนี่ยโอเคเดี๋ยวไม่คมเรียบร้อยครับเรียบร้อยได้ตัวยังกินอยู่เลยอย่าจับลงดิตึกซากเราฮะรู้ว่าหลากเลยบางตรงนี้ก็ได้แกแต่มึงกินตรงนี้บ่หลากนี่ก็ได้แกไม่ต้องไปเลยบางเลยเราเก็ตกันเนื้อเลยครบร้อยเนี่ยนี่เลยตึงมาเอาใจเกลยทีนี้ตรงนั้นลูกกันตรงนี้ตึกไม่ชื่อคนงานเลยลูกกินอะไรฮะกินเขาพาไปเลยนะเขาช่วยนะใช้แบบนั้นเอา มันโดนเลยโค้เลย
เฮ้ยเอาขึ้นตัวก่อน พอมีไม่คุ้มพอไม่คุ้มอะไรเพราะว่าไม่กันบ่ ไปไหนนะอ๋อมันแรงดีเดี๋ยวเอา แต่นี่เป็นดีนะเพราะว่านี่ เอานัวไปเดี๋ยวนะเขาทำอะไรกันเนี่ย ฮะ เขาทำอะไร อะไรรากนี่เขาบ้างกันนะไหวเนี่ยเยอะเป๊กกันเลยยังเปรี้ยวมันได้เรือเดี๋ยวมาดูหน้าหน่อย เอาเดี๋ยวไม่ต้องเรียก ยืดเล่นน้อยจ้า นั่นต้องด่าดิทำไหมครับดูแอคชั่นครับอย่าเยอะเล่นเองไม่ต้องห่วงครับดูคันครับดูแอคชั่นครับตีมือก็มือสั่นไม่เลยดิอยู่ทุกวิธี ไม่เล็กครับผมโอ้ นี่ครับใช้ได้อยู่ครับ สุดยอดครับผมโอ้ยังอยู่เนาะเดี๋ยวเลยรุดแล้วลูกหลานผมไม่หลานมาโยก็เลยผมบอกเขาว่าเด้งน่าว่ากินลาดีกว่ามั้งกินไม่ดีเลยรากหลบแล้วไว้สิเอาไว้เดี๋ยว